14% ของประชากรในไทยมีเชื้อสายจีนทำไมถึงมีวัฒนธรรมจีนอยู่ในไทยเยอะจังเราจะพาไปดูศิลปะจีนยูนนานทางภาคเหนือของไทยและเล่าให้ฟังว่าทำไมสงครามการเปลี่ยนแปลงการปกครองและทหารลี้ภัยถึงทำให้เกิดศิลปะแบบนี้ในไทยได้ด้วยความเป็นศิลปินพอไปถึงหมู่บ้านสิ่งแรกที่เราตั้งใจจะทำก็คือไปเรียนเขียนหมึกจีนเห็นที่เนี่ยค่ะเคยมีสอนเขียนหมึกจีนด้วยไม่แน่ใจว่ายังมีอยู่หรือเปล่าคะอาจารย์ที่ใช้หมึกจีนวาดรูปเนี่ยตายแล้วอ๋ออาจารย์ที่สอนหมึกจีนเสียแล้วเหรอคะเสียแล้วครับฟังมาแล้วโอเคเปลี่ยนแผนถึงเราจะไม่ได้เริ่มจากงานศิลปะก่อนแต่มองไปรอบๆก่อนก็ได้นะคะที่นี่เป็นหมู่บ้านในอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนต่อให้ไม่ได้เขียนหมึกจีนเนี่ยมองไปตรงไหนเราก็จะเจอศิลปะจีนเต็มไปหมดไม่ว่าจากการน้ำชาที่มีงานศิลปะแบบชิงฮัวเห็นตราแดงๆอย่างนี้ไหมหลายๆคนอาจจะเคยสังเกตว่าถ้าเราดูภาพวาดจีนอ่ะมันจะมีตราแบบนี้ประทับหลายอันเลยอันนี้มันคือลายเซ็นนะคะทั้งของศิลปินแล้วก็ของเจ้าของภาพด้วยสมมติว่าตอนแรกปั่นวาดรูปเสร็จอย่างเงี้ยปั่นก็จะตั้มลายเซ็นของปั่นลงไปว่าอันนี้เป็นภาพวาดของปั่นนะเสร็จแล้วปรากฏว่าถ้าคุณซื้อภาพไปอย่างเงี้ยคุณก็จะเอาสแตมป์เนี่ยแต้มปุ้มลงไปว่าคุณคือเจ้าของถ้าเกิดคุณขายต่อก็จะมีการสแตมป์ไปอีกว่าเจ้าของที่2เป็นใครสแตมป์เนี่ยช่วยเพิ่มมูลค่าให้รูปวาดนะเพราะว่าสมมุติว่าภาพนี้เคยมีขุนนางชื่อดังมีจักรพรรดิหรือว่ามีนักสะสมศิลปะชื่อดังเป็นเจ้าของมาก่อนภาพก็จะยิ่งเพิ่มราคายิ่งขึ้นไปเวลาเขาเรียนแบบภาพวาดจีนเนี่ยแบบงานก๊อปอะเขาไม่ได้ก๊อปแค่ภาพวาดนะเขาจะก๊อปไปถึงไอ้เจ้าตราปั๊มพวกนี้เลยด้วยเพื่อที่จะแบบบล็อกเชนอ่ะมันคือระบบบล็อกเชนอ่ะจะได้แบบสืบกลับไปได้ว่าเฮ้ยนี่เป็นของจริงนะเพราะมีตาปั๊มของคนนี้อย่างถูกต้องอะไรอย่างนี้นี่ก็เป็นลายเซ็นแบบบล็อกเชนของคนจีนสมัยก่อนค่ะสำหรับการแสดงความเป็นเจ้าของ NFT สมัยนี้เนี่ยก็ยังมีการใช้ตาปั๊มแบบนี้อยู่ใช้แทนการเซ็นลายเซ็นหรือว่าปั๊มทำเป็นโลโก้ก็มีอาม่าลุกขึ้นมาร้องไห้จากหลุมแล้วไอ้น้ำที่เปียกโต๊ะเนี่ยไม่ใช่น้ำค้างนะน้ำชาไม่ว่าจะงานศิลปะบ้านหรือประเพณีจีนเก่งมากในเรื่องการส่งวัฒนธรรมนี้ต่อให้รุ่นลูกๆอันนี้เขาบอกว่ามันเป็นชาร์มที่เอาไปแขวนที่ต้นไม้แล้วจะอะไรสักอย่างทะเลหมอกยุนไหลที่เราอยู่ตอนนี้มาร์เก็ตติ้งตัวเองว่าเป็นสถานที่ขอแต่งงานและขอพรเรื่องความรักทุกคนดูทุกอันมันเป็นรูปหัวใจหมดเลยแล้วของฉันคือเป็นกลมๆอันเดียวแต่ก่อนที่จะมาเป็นสถานที่แห่งความรักปุ้งปิ้งเนี่ยคนที่นี่เขาอพยพหนีมาจากสงครามการเมืองที่เกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงการปกครองปั่นจะย้อนกลับไปประมาณปี 1945 นะคะหรือว่าช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่2ใหม่ๆจีนก็เป็นหนึ่งในประเทศที่หลังจากรบมาแล้วเนี่ยการเมืองภายในประเทศก็คือไม่นิ่งเลยเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านยุคสมัยมากๆแล้วก็มีสงครามกันระหว่างพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศจีนแล้วก็พรรคก๊กมินตั๋งพอเขาสู้กันปรากฏว่าฝั่งของเจียงไคเชกเนี่ยแพ้เขาก็เลยสู้ไปถอยไปเรื่อยๆแล้วก็หนีไปอยู่ที่เกาะฟอร์โมซาซึ่งปัจจุบันนี้คือเกาะไต้หวันก็มีทหารอยู่2กองค่ะที่ระหว่างที่อพยพเนี่ยเหมือนตามเขาไปไม่ทันเราก็เลยถูกทิ้งไว้ที่บริเวณชายแดนลาวแล้วก็พม่าก็เลยพยายามที่จะผลักทหารกลุ่มนี้ออกไปจากประเทศตัวเองเขาก็เลยถอยลงมาจนในที่สุดเนี่ยก็มาจบที่ภาคเหนือของประเทศไทยก็คือเหมือนแบบตั้งอยู่ตรงนี้แล้วก็ต้องสู้กับประเทศที่มันติดกับชายแดนเราทั้งหมดที่กำลังเป็นคอมมิวนิสต์ก็เลยขอให้กองทหารที่93เนี่ยช่วยรบหน่อยเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเขาเป็นทหารมากประสบการณ์แล้วเขาชินกับภูมิภาคประเทศแบบนี้ซึ่งมันมีความคล้ายประเทศจีนตอนใต้หรือจีนยูนนานก็มีสมรภูมิสำคัญหลายครั้งหนึ่งในนั้นเนี่ยคือสมรภูมิเขาค้อที่จังหวัดเพชรบูรณ์ก็ไทยก็เลยให้สัญชาติไทยกับกองทหารที่93แล้วก็สร้างงานสร้างอาชีพให้ก็คือให้เป็นชาวนาให้ทำการเกษตรให้ปลูกชาแล้วก็เป็นที่มาของทำไมชาวจีนยูนนานที่เป็นทหารเก่าถึงมาอาศัยอยู่ที่นี่แล้วก็สร้างหมู่บ้านหน้าตาแบบนี้ค่ะพอพูดเรื่องการสร้างบ้านแล้วก็ต้องพูดถึงเรื่องสไตล์ของตัวบ้านที่นี่จะไม่เหมือนบ้านหรือปราสาทที่หลังคาซ้อนเป็นชั้นอลังการเหมือนตามละครนี่เป็นศิลปะแห่งการสร้างบ้านที่อยู่อาศัยได้จริงเรียกว่าสไตล์ vernacular architecture เป็นการใช้วัตถุดิบที่มีในพื้นที่นั่นแหละมาทำมันก็จะคล้ายๆเครื่องจักสานไทยเนาะเดี๋ยวเราไปเสิร์ชดูทีว่ามันคืออะไรแล้วก็อันนี้เป็นดินเป็นหินเลยนะคะซึ่งก็น่าจะเป็นดินหินแถวๆนี้เขามีคนบอกว่า
ฟิโลโซฟีการออกแบบสถาปัตย์ของจีนเนี่ยจริงๆค่อนข้างจะเข้ากับยุคสมัยนี้มากเลยที่เชื่อเรื่องการออกแบบ sustainable เพราะว่าเราใช้วัตถุดิบที่มีในพื้นที่ใช้เสร็จแล้วสมมติเราทำลายบ้านอย่างเงี้ยเราก็เอาวัตถุดิบไปรีไซเคิลได้อะไรต่อมีอะไรก็บางทีภูมิปัญญาโบราณพอมันมาอยู่ในยุคปัจจุบันกลายเป็นว่ามันเข้ากับสิ่งที่กำลังจะเปลี่ยนผ่านไปมากกว่าที่คิดการดีไซน์ที่อิงผู้ใช้งานเป็นหลักใช้งานได้ดีเสมอเหมือนอย่าง Adda True Density ช่วยในเรื่องการเดินทำให้ลดอาการปวดเมื่อยที่เท้าและเข่าดีไซน์ทันสมัยมีความทนลุยน้ำลุยฝนน้ำหนักก็เบานุ่มสบายแต่ใส่เดินเล่นเดินเที่ยวเดินป่าก็คู่เดียวจบนะคะจะซื้อ Adda ก็มองหาโลโก้ True Density บนแท็กของรองเท้าได้เลยมองเท้าเสร็จแล้วเงยหน้าค่ะทุกคนที่หมู่บ้านเนี่ยเราจะเห็นหลังคาแบบจีนและตัวอักษรจีนตัวเต็มประดับเต็มไปหมดที่หมู่บ้านสันติชนนะถ้าเราดูเราจะเห็นว่าเขาประดับหมู่บ้านด้วยตัวอักษรจีนใช่ไหมซึ่งตัวอักษรจีนอย่างเงี้ยเป็นจีนตัวเต็มนะคะจะไม่เหมือนจีนตัวย่อที่เราเห็นที่จีนแผ่นดินใหญ่หรือว่าที่เยาวราชในกรุงเทพอะไรอย่างงี้นี่เป็นภาษาจีนที่คนจีนยูนนานตอนที่อพยพมาที่เนี่ยยังใช้อยู่แล้วก็ปัจจุบันก็มีที่ไต้หวันก็ยังใช้เหมือนกันมันก็จะตัวเขียนจะไม่เหมือนกันแต่ว่าอ่านเหมือนกันแล้วก็เดี๋ยวนี้เวลาคนจีนเขาพิมพ์คีย์บอร์ดอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะพิมพ์เป็นตัวทับศัพท์ชื่อว่าพินอินใช่ไหมแต่ว่าแบบเนี้ยก็จะเป็นระบบอีกระบบนึงที่เรียกว่าจูอินคำนี้คือชินซงที่แปลว่าสบายนะคะป้ายนี้อยู่หน้าห้องน้ำไม่ได้เขียนว่าห้องน้ำโดยตรงแต่เขียนว่าสบายก็จริงหลังคาจีนแบบนี้มันเป็นไอคอนิกซิกเนเจอร์ลุคของบ้านจีนเลยใช่ไหมที่เขาทำแบบนี้เพราะว่าเมื่อก่อนบ้านคนจีนเขาก็จะสร้างจากไม้ดินหรือวัตถุดิบที่หาได้ทั่วไปใช่ไหมแต่ว่ามันไม่ทนต่ออากาศเนอะเขาก็เลยจะลงทุนแล้วก็ซื้อพวกกระเบื้องเซรามิกมาทำหลังคาแล้วก็ทำหลังคาให้มันยื่นไกลออกจากตัวบ้านเยอะๆเวลาฝนสาดเวลาแดดส่องจะได้ไม่โดนผนังบ้านโดยตรงก็เป็นการเอางานดีไซน์มาใช้เพื่อรักษาสภาพบ้านแบบฉลาดแล้วในภายหลังเขาก็ทำให้มันสวยขึ้นก็นั่นแหละงานดีไซน์ส่วนใหญ่มันมาเพื่อแก้ปัญหาแหละแต่แบบแก้ปัญหายังไงให้มันสวยด้วยถ้าดูงานดีไซน์จนอิ่มแล้วที่นี่เนี่ยก็มีอย่างอื่นให้ทำเช่นขี่ม้ายิงธนูจิบชาชิมชาและแน่นอนว่าวิวที่นี่สวยมากถึงเราจะเขียนอักษรจีนไม่ได้แล้วแต่เราก็ยังวาดรูปด้วยหมึกจีนได้นะคะเวลาเราเห็นศิลปินจีนเขาทำงานกันเนี่ยอันนี้เราไม่แน่ใจนะแต่เราเตรียมอุปกรณ์มาสำหรับเขียนหมึกจีนก็คือเราจะมีแท่นฝนหมึกแล้วก็ที่สำหรับใส่หมึกนะคะก็จะเป็นแบบนี้หมึกเขาก็จะมาเป็นแท่งแต่ว่าวันนี้เราซื้อเป็นหมึกแบบสำเร็จมานะคะแล้วก็จะมีผู้กันจีนเนี่ยก็จะแตกต่างจากผู้กันปกติสีน้ำสีอะไรหน่อยตรงที่เขาจะมีความอุ้มน้ำเยอะนะคะเพราะว่าเวลาเขียนอักษรจีนกันบางทีเราเห็นเขาเขียนตัวใหญ่มากใช่ไหมนี่ก็จะเป็นผู้กันไม้ไผ่แบบนี้นะคะการเขียนหมึกจีนเนี่ยเป็นศิลปะปราณีตที่ต้องเขียนให้ถูกตามขีดแบบจะสลับลำดับไม่ได้เลยนะแล้วก็จริงๆยังมีอะไรอีกมากมายหลากหลายอย่างเกี่ยวกับจีนที่น่าเล่าให้ฟังซึ่งในโอกาสหน้าเดี๋ยวเราก็จะเอาเรื่องศิลปะจีนแบบอื่นๆมาเล่าให้ฟังต่อไปนะคะโดยเฉพาะถ้าเกิดว่าเปิดประเทศแล้วเดินทางได้ก็ไว้ไปดูประเทศจีนของจริงกันแต่ว่าตอนนี้ก็ดูชุมชนชาวยูนนานที่ภาคเหนือของประเทศไทยไปก่อนถ้าใครที่มีโอกาสไปก็ลองไปสังเกตดูบ้านตึกอาคารต่างๆของเขาดูนะคะทำให้การเที่ยวของเรามีสตอรี่มากขึ้นเยอะเลยที่เราไปในทริปนี้คือทะเลหมอกหยุนไหลอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนแล้วก็หมู่บ้านสันติชนที่แม่ฮ่องสอนเหมือนกันถ้าใครมีโอกาสไปแล้วก็อย่าลืมส่งรูปมาให้ดูนะคะวันนี้ก็ไปก่อนแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย